สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อเทพยอนกันโอเคก็มี2แผ่นนะครับแผ่นหนึ่งก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ฐานกับผมต่อมาก็ลักษณะประมาณนี้นะมีผ้าคาดบ่ากับเข็มขัดนะครับแล้วก็ผมขยายได้เอาตั้งอย่างนี้ก็ได้นะ เทพยอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต่อมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ เทพยอน Feel the Sun ก็อันนี้ตอนแรกผมก็งงๆนะแต่ตอนติดเข็มขัดไม่รู้ว่าจะติดยังไงแล้วก็ตรงผ้าคาดบ่าก็น่าจะประมาณนี้นะเท่าที่จำได้โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ Feel the sun